สวัสดีครับมาถึง EP ที่67นี้แล้วนะครับผม EP ที่67นี้เราจะมาทำตัวหนังสือสไตล์นี้กันนะครับเขาเรียกว่าสไตล์เปิดหน้ากระดาษนะครับผมแบบคลี่หน้ากระดาษอย่างรวดเร็วปุ๊บนะครับผมเดี๋ยววิธีการทำยังไงนั้นเราไปลองทำดูกันเลยแล้วกันครับผมเริ่มแรกนะครับแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือกันก่อนเลยนะครับไปที่เครื่องมือ Type 2นี้นะครับผม พิมพ์ข้อความของเราลงไปนะครับก็คงจะเป็นข้อความเดิมของเรานะครับคำว่าเงายาวนะครับเปลี่ยนฟอนต์เป็นฟอนต์ภาษาไทยก่อนใช้น้ำหนักประมาณ Extra Bold นี้ละกันครับผมให้ดูหนาๆหน่อยเลื่อนให้มีสเปซให้หายใจมากกว่านี้หน่อยนะครับโอเคจากนั้นก็คลิกขวานะครับผมไปที่ Create Outline นะครับจากนั้นก็มาที่ Gradient นี้นะครับเราจะให้เงาเป็นเงาไล่แฉกให้ไล่เฉดไปนะครับที่90พื้นหลังสีขาวก็ให้ขาวหายไปเลยนะครับอันนี้มันจะคมไปหน่อยนี่นะครับคราวนี้ก็จะมาที่เครื่องมือตัวนี้นะครับผม Free Transform นะครับใช้ตัว Perspective นี่นะครับให้เหมือนถูกบีบนะครับผมอาจจะสั้นไปหน่อยเพิ่มความยาวให้เขานิดหนึ่งก็ให้ดูลึกๆหน่อยครับว่าโอเคแล้วก็จากนั้นมาที่ Edit นะครับ Copy นะครับแล้วมา Edit อีกครั้งหนึ่งเป็นที่ Path in Font นะครับผมเลื่อนตัวที่เรา Copy มาใหม่นะครับซึ่งอยู่ด้านหน้าของคำเดิมเนี่ยลงมาข้างล่างหน่อยหนึ่งนะครับทำการเลื่อนให้เขาแคบมาหน่อยทำการเลือกทั้งสองข้อความนี้ด้วยกันเลยนะครับไปที่ Object นะครับมาที่ Blend นี้นะครับแล้ว Make ไปที่ Object อีกครั้งหนึ่ง Blend นะครับแล้ว Blend Option นะครับเอามาเลือกดูว่าจะให้ตัวหนังสือหน้ากระดาษเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณไหนนะครับคิดว่าประมาณ4กำลังสวยนะครับกดปุ่มโอเคนะครับถ้าเรารู้สึกว่ามันน่าจะสว่างกว่านี้นิดนึงจากนั้นมาที่เครื่องมือ Reflect Tool นี้นะครับเราจะทำการ Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็กด Enter นะครับมันก็จะสลับ horizontal นะครับผมกด Copy ครับทำการเลื่อนตัวหนังสือที่เราสร้างขึ้นมาใหม่เมื่อกี้ลงมานะครับให้เขาตรงกันนี่แหละครับผมก็จะดูเหมือนตัวเปิดหน้ากระดาษนะครับถ้าเราดูรู้สึกว่าหน้ากระดาษเนี่ยมันน้อยไปเราก็จะมาเพิ่มจำนวนได้นะครับผมไปที่ Blend นะครับ Blend Option นะครับเพิ่มให้มีความถี่ของหน้ากระดาษนี้เพิ่มขึ้นก็ได้ครับผมปุ่มโอเคบางครั้งมันก็อาจจะดูหนาไปนะครับเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ลองไปทำดูนะครับผมถ้าเกิดได้ยังไงก็สามารถเอามาอวดกันได้นะครับผมถ้าเกิดชอบ EP นี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับ EP นี้หน้านั้นจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ